ครับบ้านขอบโด่งครับผมปลูกกระหล่ำกันครับโอ้หน้าสตรอเบอรี่กับปลูกสตรอเบอรี่นะครับอันนี้กับหน้าฝนกับปลูกกระหล่ำเป็นขั้นบันไดเลยงามขนาดโอ้สุดยอดถึงแล้วโรงเรียนบ้านขอบโด่งเคยมาบริจาคของแล้วเมื่อ10 ปีที่แล้วโอ้สุดยอดเลยพัฒนาไปเยอะนี่นะครับบ้านขอบโด่งถึงแล้วเข้าทางนี้เด้อทางนี้ขึ้นเลยไปออกเดินทางครับใกล้ถึงแล้วครับเห็นหลังพระแล้วเดี๋ยวมาขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับครับเดี๋ยวเราเดินต่อเลยนี่ไปตรงที่พระพุทธรูปยืนอยู่นะครับโอ้มีพญานาคมีรูปปั้นพญานาคด้วยครับว้าวสวยงามมากโอ้ตรงนั้นฝนตกก็มีลุงด้วยครับมีลุงกินน้ำด้วยตรงนู้นก็จะมีเมฆฝนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปต่อนะไปทางนู้นนะครับขึ้นยอดดอยนู่นนะเดี๋ยวไปนอนบนยอดดอยนู่นนะครับไปเส้นทางง่ายๆครับไม่ยากเป็นป่าโซนนะผม โ
วันนี้ฝนตกครับไม่มีฟืนแน่นอนเดี๋ยวหาจุดกลางเต็นท์ครับเดี๋ยวหาจุดเหมาะๆสวยๆวิวงามๆแล้วผูกเปนอนตอนนี้ผมกางเต็นท์ผูกเปเรียบร้อยนะครับนี่ก็มาชมวิวเนาะครับชมวิวกันครับจุดชมวิวดอยพระหลังหมู่บ้านขอบดงนะครับผมตรงนู้นนะครับดอยพระห่มปกเนาะแล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ำห้วยบอนนะผมคิดว่านะแล้วทางนู้นนะครับทางนู้นเนาะเป็นแม่อายและตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะฝางแถวนี้ฝางหลังดอยนี้ไปก็จะเป็นดอยป่ากาแน่นอนเนี่ยจกปกวิวสวยครับวิวสวยครับเดี๋ยวตอนกลางคืนเนาะเดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะมาดูใหม่นะครับเนี่ยมาตั้งกล้องไว้ดูดาวบนดินครับคืนนี้คงไม่มีรับดาวแต่จะมีดาวบนดินนะพรุ่งนี้ก็ลุ้นทะเลหมอกหากมีทะเลหมอกก็โชคดีครับแล้วก็ที่พักผมเนาะเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปชมวิวด้านนู้นต่อเดินเล่นก่อนวิวงามขนาดครับตรงนี้เป็นหน้าผานะตกลงไปนี่เรียบร้อยตอนแรกจะมานอนแถวนี้ครับแต่รู้สึกว่าต้นมันจะอ่อนไปปลูกเปไม่ได้เนี่ยมันอ่อนกลัวมันหักต้นโสนครับต้นเกี้ยชาวบ้านน่ามาถักเอาไม้เกี้ยนะครับเนาะไว้ท
เชื้อไฟเนาะไม้เกี้ยนะต้องรอยการมาเอาไม้เกี้ยหรือไม้สนเป็นต้นสนนะครับแต่ชาวบ้านมาถากเอาไม้ไปทำเชื้อไฟในการหุงหาอาหารนี่ตรงนี้ครับเป็นจุดสิ้นสุดละตรงนี้หน้ากางเต็นท์ได้นะครับใครพกเต็นท์พกอะไรมากางได้เลยเนี่ยระยะทางไม่ไกลครับ1 กิโลนิดๆหาฟืนไว้ก่อไฟครับนี่ฟืนมาตากแดดไว้มันชื้นไปตกแล้วครับตอนนี้พรุ่งนี้มีลุ้นครับทะเลหมอกตกหนักด้วยครับดีอยู่ใต้ต้นไม้ครับฝนเลยลงไม่เยอะครับเดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะครับผมตอนนี้ฝนตกแล้วฝนตกขนาดครับตอนนี้
เดินทางลงแล้วครับ เสร็จแล้วที่จะรบกวนชาวบ้านครับเนี่ยผมแอบขึ้นมาเนาะถ้าขึ้นมาก็ เก็บขยะลงไปด้วยนะครับผมนี่ผมก็เอาขยะไปเนาะเก็บขยะลงไปด้วยครับไปลงกันครับนี่เจอขยะเก็บทิ้งนักท่องเที่ยวครับเข้ามากินเจอขยะอีกแล้วครับเก็บลงไปเลยเรียบร้อยดูรถผมอยู่ดีไหมใกล้นิดเดียวเนาะเจอขยะอีกแล้วเซี่ยงไฮ้เป็นชาวบ้านหรือไม่ก็นักท่องเที่ยวนะโอเคเปิดเบาะเอาขยะทิ้งจะไปทิ้งข้างล่างเนาะเก็บหมวกมือตกหมวกไว้ก่อนปิดหมอกลงเต็มยอดดอยเลยครับตอนนี้เดินทางต่อครับกลับบ้าน